อสัปดาห์ที่แล้วนะคะนัดบังเอิญไปเจอนิตยสาร Ink Magazine ฉบับล่าสุดค่ะก็คือเดือนพฤศจิกายน 2023 นะคะขึ้นปกคุณหมอดีปักโชปราค่ะนัดเห็นแล้วก็น่าหยิบเอามาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังมากๆเลยนะคะเพราะว่าคลิปที่มียอดวิวสูงสุดของช่องนี้ณตอนนี้ก็คือคลิปที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับคุณหมอดีปักโชปราค่ะถ้าเป็นผู้ชมที่รุ่นเล็กเนี่ยก็อาจจะไม่ทราบว่าคุณหมอเป็นใคร แต่นัทเชื่อว่าถ้าเป็นรุ่นใหญ่ที่ปฏิบัติมานานไม่ว่าจะในทางสมาธิจิตวิญญาณหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในแวดวงสุขภาพก็จะต้องรู้จักคุณหมอดีปักโชปราดีอยู่แล้วนะคะนัทขอแนะนำอย่างนี้ละกันใช้คำพูดของนักเศรษฐศาสตร์คุณโอฟิเลียยุงจากสถาบันวิจัย Global Wellness Institute นะคะเธอบอกว่าเมื่อสัก30ปีที่แล้วเนี่ยเรายังไม่มีสิ่งที่เรียกว่าวงการ wellness นะคะมันยังไม่มีสิ่งที่เป็นพวกสปานวดอาหารเพื่อสุขภาพหรือว่าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมันยังไม่มีอะไรพวกนี้นะคะซึ่งปัจจุบันเนี้ยวงการ wellness โลกมีมูลค่าอยู่ที่ 4.5 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะคะโดยการคาดการณ์ของนักเศรษฐศาสตร์บอกว่าครึ่งหนึ่งของวงการ wellness โลกได้รับอิทธิพลมาจากคุณหมอดีปักโชปราค่ะ อีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมคุณหมอถึงไปขึ้นปกนิตยสารธุรกิจนะคะก็เป็นเพราะว่าเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาคุณหมอเพิ่งขายกิจการหลักของตัวเองโชปรา Global ให้กับ Healing Company ค่ะทีนี้คุณบิลกิฟฟอร์ดคนเขียนบทความเนี่ยก็เกิดความสงสัยว่าดีปักโชปราที่ไม่มีธุรกิจ Holistic Wellness ที่เป็นธุรกิจหลักของเขาแล้วเนี่ยชีวิตจะเป็นยังไงคุณหมอไม่มีคิวว่างสำหรับการสัมภาษณ์เลยนะคะสุดท้ายแล้วคุณบิลกิฟฟอร์ดก็จะต้องบินไปทั่วโลกติดตามคุณหมอไปทำงานด้วยเพื่อแทรกคิวลงไปเพื่อดึงข้อมูลสัมภาษณ์ออกมาให้ได้นะคะการที่คุณหมอดีปักขายกิจการหลักของตัวเองไปเนี่ยไม่ได้ทำให้จำนวนงานที่เขาต้องทำน้อยลงเลยนะคะเพราะว่าคุณหมอยังมีอีก3หน่วยงานที่คุณหมอต้องดูแลนะคะนั่นก็คือมูลนิธิโชปราเป็นมูลนิธิที่ดูแลเรื่องสุขภาพจิตแล้วก็การมีสตินะคะอันที่2คือบริษัทที่คุณหมอตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลเรื่องลิขสิทธิ์โดยเฉพาะค่ะเพราะว่าคุณหมอเขียนหนังสือเยอะมากแล้วก็แปลออกไปแทบจะทุกภาษาที่มีในโลกนี้นะคะแล้วก็ส่วนที่3ชื่อว่า Chopra X เป็น Venture Fund ที่เน้นลงทุนกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอนาคตค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยตอนนี้คุณหมออายุ77ปีค่ะฟังดูไม่ใช่กิจกรรมสำหรับรุ่นใหญ่วัยเกษียณเลยใช่ไหมคะคุณบิลกิฟฟอร์ดเห็นดังนั้นแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องเล่าวิธีคิดแล้วก็วิธีใช้ชีวิตของคุณหมอดีปักโชปราออกมาแล้วก็เขียนออกมาเป็นบทความที่ยาวมากๆเลยนะคะนัดได้สรุปออกมาให้คุณแล้วค่ะเป็น5บทเรียนธุรกิจสำหรับผู้ประกอบการวันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะมาเริ่มที่บทเรียนที่1การคว้าโอกาสค่ะหลายครั้งเวลาที่เราพูดเรื่องธุรกิจเนี่ยก็จะต้องนึกถึงคำว่ากลยุทธ์หรือว่าการวางแผนใช่ไหมคะแต่ว่าคุณหมอโชปราบอกว่าตัวเขาเองไม่ได้มีกลยุทธ์หรือการวางแผนอะไรหรอกนะชีวิตของเขามันค่อนข้างจะเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าแต่ว่าเวลาที่มีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นคุณหมอเลือกที่จะคว้าเรื่องบังเอิญนั้นไว้แล้วทำให้มันกลายเป็นโอกาสสำหรับตัวเอง ทำแบบนี้อยู่บ่อยครั้งเลยค่ะลูกชายของคุณหมอเองก็ยืนยันอีกเสียงว่าพ่อเขาไม่ใช่นักวางแผนไม่ใช่สายกลยุทธ์เลยคุณพ่อออกจะค่อนไปในทางเป็นศิลปินซะด้วยซ้ำนะคะแบรนด์อื่นจะเติบโตขึ้นมาได้เนี่ยต้องมีกลยุทธ์การสร้างแบรนด์แต่กับแบรนด์โชปราเนี่ยมันไม่มีการทำแบรนด์ strategy อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะมันก็ขยับขยายขึ้นตามสมควรแล้วมันก็ค่อยๆโตขึ้นนะคะ ตัวอย่างเรื่องบังเอิญที่ว่าก็คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของคุณหมอดีปักโชปราค่ะซึ่งเรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่ห้องน้ำชายปี1985มหาฤาษีมเหตโยคีครูทางจิตวิญญาณคนดังของช่วงยุคบุปผาชนนะคะเป็นครูสอนสมาธิสาย TM นะคะได้มาเจอคุณหมอดีปักในห้องน้ำแล้วก็ทักคนผิดนะคะคือจริงๆมหาฤาษีจะคุยกับคนอินเดียอีกคนหนึ่งแต่ว่าตรงนั้นมีคุณหมอยืนอยู่ ต้องเท้าความนิดนึงว่าคุณหมอดีปักตอนนั้นอายุ40ปีเป็นระดับหัวหน้าของอาจารย์แพทย์ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่อเมริกามาเป็น10ปีแล้วแต่ว่าการเป็นหมอเนี่ยมันก็ไม่ได้ตอบได้ทุกอย่างอะค่ะทั้งเรื่องชีวิตแล้วก็เรื่องการรักษาคนไข้นะคะดูชีวิตเพื่อนหมอด้วยกันก็เต็มไปด้วยความทุกข์นะคะ โดยลาภยศสรรเสริญสุขที่มีอยู่เนี่ยมันไม่เห็นจะทำให้ชีวิตดีตรงไหนเลยแล้วก็เนี่ยแหละค่ะมาเข้าห้องน้ำแล้วก็เจอมหาฤาษีพูดคุยกันแล้วก็ถูกคอมหาฤาษีก็เลยชวนว่า
ตามเรามาเราจะสอนเจ้าเรื่องสติคำว่าตามเรามาของมหาฤาษีนี่คือแปลว่าให้ทิ้งทุกอย่างแล้วบินไปอินเดียเพื่อเรียนรู้กับมหาฤาษีคุณริต้าค่ะภรรยาของคุณหมอดีภักก็มาเลยไม่ถ้าคุณไปกับมหาฤาษีนะคุณได้กลายเป็นนักบวชแน่ๆเลยแล้วใครจะหาเลี้ยงที่บ้านล่ะแล้วถ้าเป็นคุณล่ะคะเป็นอาจารย์หมออยู่ในโรงพยาบาลขนาดใหญ่รายได้ดีมีคนให้เกียรติแต่งงานแล้วมีลูกแล้วอีกต่างหากจะเลือกทิ้งทุกอย่างแล้วบินไปเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้จักที่อินเดียไหมคะคำว่าคว้าโอกาสที่คุณหมอหมายถึงคือคุณหมอลาออกจากงานทิ้งทุกอย่างที่ว่ามาแล้วบินไปเรียนรู้เรื่องสมาธิและอายุรเวทกับมหาฤาษีที่อินเดียค่ะจากนั้นก็กลับมาเปิดคลินิกอายุรเวทที่บอสตันแล้วก็สอนผู้คนเรื่องการทำสมาธิที่เหลือที่เกิดขึ้นตามมาก็กลายเป็นตำนานอย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยแหละค่ะถัดมาบทเรียนธุรกิจเรื่องที่2ทำอะไรทำให้จริงตัวคุณหมอเองอยากเป็นนักเขียนมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะแต่ว่าคุณพ่อไม่เห็นด้วยนะคะคุณพ่อของคุณหมอก็เป็นหมอค่ะก็ย่อมอยากเห็นลูกชายของตัวเองเป็นหมอเหมือนกันนะคะคุณหมอก็แบบเป็นหมอก็ได้แล้วก็สอบติดโรงเรียนแพทย์ที่อินเดียมาเป็น resident ที่อเมริกานะคะหลังจากนั้นก็ทำงานที่อเมริกามาตลอดแต่ว่าเขาไม่เคยลืมความฝันของตัวเองที่จะเป็นนักเขียนคุณหมอก็จะเก็บรวบรวมเคสคนไข้ที่คุณหมอสนใจแล้วก็เขียนออกมานะคะเรื่องที่คุณหมอสนใจก็คืออารมณ์ของคนไข้มีผลต่อการรักษาซึ่งทางการแพทย์สมัยนั้นเนี่ยเขาก็จะมองแค่ว่ามันเป็น placebo ไม่ได้สนใจอะไรไปมากกว่านั้นนะคะแต่ว่าตัวคุณหมอเองสนใจเรื่องนี้เพราะว่ามันเห็นได้จริงๆว่าอารมณ์ของคนไข้มันมีผลที่จะทำให้คนไข้หายหรือว่าไม่หายนะคะทีนี้ก็เลยเขียนส่งไปตามวารสารทางการแพทย์ก็ไม่มีใครสนใจเขาก็เลยแบบเขียนส่งไปให้สำนักพิมพ์ก็ไม่มีใครสนใจอีกคุณหมอก็เลยงั้นควักเงินของตัวเอง 5,000 เหรียญพิมพ์หนังสือออกมาขายเองแล้วก็ไปติดต่อตามร้านหนังสือที่อยู่ในท้องถิ่นว่าขอฝากวางขายหนังสือหน่อยอันนั้นคือเมื่อ30-40 ปีที่แล้วนะคะตัดภาพมาที่ปัจจุบัน หนังสือทุกเล่มของคุณหมอเป็นหนังสือขายดีค่ะแล้วก็อย่างที่นัทบอกไปตั้งแต่ต้นว่าคุณหมอถึงขั้นจะต้องตั้งบริษัทขึ้นมา1บริษัทเพื่อดูแลเฉพาะเรื่องลิขสิทธิ์ของตัวเองโดยเฉพาะนะคะแล้วก็เดี๋ยวเดือนมกราคมปีหน้าเนี้ยคุณหมอกำลังจะวางขายหนังสือเล่มที่93ของตัวเองนะคะ ทุกวันนี้คุณหมอก็ยังเขียนหนังสือทุกวันอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวนี้มีทำคอนเทนต์ออนไลน์ด้วยนะคะ ช่อง The Chopra Well ไปติดตามได้นะคะ มีคลิปออกทุกวันเลยค่ะ ดังนั้นเวลาตั้งใจทำอะไรแล้วให้ทำให้จริง ถึงจะมีอุปสรรคขัดขวาง ถึงจะถูกปฏิเสธ ก็ให้รักษาความแน่วแน่ไว้ทำให้จริงทำให้นานค่ะ มาที่บทเรียนธุรกิจเรื่องที่3ค่ะให้เป็นมิตรกับคนที่เขาเกลียดเรา มีคนไม่ชอบคุณหมอโชปราเยอะมากเลยนะคะแล้วก็วิจารณ์แรงใช้คำแรงๆทั้งนั้นเลยค่ะหาว่าเป็นพวกหลอกลวงต้มตุ๋นวิทยาศาสตร์จอมปลอมไสยศาสตร์ชัดๆนะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคุณหมอก็มีการโจมตีกลับบ้างมีแบบขึ้นโรงขึ้นศาลบ้างค่ะเพราะว่ามันไม่ได้มีแต่แบบเกรียนคีย์บอร์ดนะคะแต่ว่ามีนิตยสารที่แบบเขียนบทความขึ้นมาเพื่อแบบโจมตีคุณหมอโดยเฉพาะเลย แล้วมันจะไม่ใช่แค่นิตยสารซุบซิบบันเทิงแต่ว่าเป็นนิตยสารที่นักวิทยาศาสตร์เป็นคนเขียนแล้วก็กลุ่มคนอ่านก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยกันนะคะคือจริงๆคุณหมอจะเลือกขึ้นโรงขึ้นศาลตอบโต้กลับแบบนั้นก็ได้แต่ว่าคุณหมอค้นพบวิธีการที่ดีกว่านั้นนั่นก็คือให้เป็นมิตรกับคนที่เขาเกลียดเราค่ะคนที่เขียนบทความโจมตีคุณหมอนะคะชื่อคุณไมเคิลเชอร์เมอร์เป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะ คุณหมอโชปราก็เลยเชิญคุณเชอร์เมอร์กับภรรยาเนี่ยให้ไปร่วมรีทรีตหนึ่งที่จัดที่โชปราเซ็นเตอร์นะคะพอคุณเชอร์เมอร์ได้สัมผัสประสบการณ์ด้วยตัวเองแล้วได้เรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณแล้วก็การทำสมาธิเนี่ยคุณเชอร์เมอร์ก็เพิ่งจะเข้าใจเจตนาของคุณหมอโชปรานะคะคุณเชอร์เมอร์บอกว่าผมก็ยังเห็นด้วยกับบทความที่ผมเขียนไปในตอนนั้นนะแต่ต้องลบถ้อยคำแรงๆพวกนั้นออก และผมก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าคุณหมอโชปราไม่ใช่พวกต้มตุ๋นหลอกลวงที่มาสั่งสอนเรื่องไร้สาระหลอกเอาเงินชาวบ้านเขาอย่างที่บางคนเข้าใจคุณเชอร์เมอร์บอกว่าคุณหมอเป็นตัวจริงเขามาเพราะอยากช่วยผู้คนและคุณหมอพูดถูกเรื่องปัญหาทั้งหลายที่มันมากับระบบการแพทย์แผนตะ
แล้วมันก็มีกรณีคล้ายๆกันกับกรณีของคุณเชอร์เมอร์อย่างเงี้ยหลายครั้งเลยนะคะอย่างเช่นกรณีของคุณ Leonard Mlodinow นักฟิสิกส์นะคะที่เขาบอกว่าวิธีอธิบายเรื่องควอนตัมของคุณน่ะมันผิดนะคุณหมอโชปราก็ติดต่อเข้าไปคุยแล้วก็คุยด้วยตัวเองเลยค่ะคุยไปคุยมาก็จีบคุณ Leonard มาเขียนหนังสือด้วยกันออกหนังสือออกมาเลยชื่อ War of Worldviews นะคะแน่นอนว่าเป็นหนังสือขายดีค่ะ แล้วคู่นี้นะคะก็จูงมือกันตระเวนไปทั่วประเทศเพื่อโปรโมทหนังสือนะคะแล้วก็ผลสุดท้ายก็คือคุณเลเนิร์ดมาเรียนทำสมาธิกับคุณหมอโชปราค่ะดังนั้นครั้งหน้าถ้าเกิดมีคนชี้หน้าด่าคุณนะคะก็ให้ระลึกไว้เลยว่าเรากำลังทำอะไรบางอย่างที่ควรค่าแก่การถูกพูดถึงค่ะ แล้วเราก็เดินทางมาถึงบทเรียนธุรกิจเรื่องที่4คำถามที่ผู้ประกอบการควรถามตัวเองนะคะคุณหมอดีปักโชปราบอกว่ามันมีคำถามที่ผู้ประกอบการควรจะหมั่นถามตัวเองอยู่ซ้ำๆนะคะนั่นก็คือ1เป็นเรื่องจอยค่ะสนุกกับสิ่งที่ทำอยู่ไหมรู้สึกดีกับสิ่งที่ทำอยู่หรือเปล่าคำถามที่2เป็นเรื่องเกี่ยวกับ people นะคะคุณใช้เวลากับคนที่คุณรู้สึกสนุกที่ได้อยู่ใกล้เขาไหม คำถามที่3เป็นเรื่อง better place นะคะ คุณกำลังทำให้โลกนี้ดีขึ้นอยู่ใช่ไหม คำถามที่4เป็นเรื่อง expert นะคะ คนอื่นแทนที่คุณได้หรือเปล่า คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งนี้ใช่ไหม คุณกำลังแวดล้อมตัวคุณเองด้วยผู้เชี่ยวชาญใช่ไหม ถ้าคำตอบคือไม่ใช่ นั่นแปลว่าคุณเป็นได้แค่ของเรียนแบบ คุณหมอดีปักบอกว่า4ข้อนี้คือข้อกำหนดพื้นฐานของการเป็นผู้ประกอบการนะคะถ้าไม่ตอบ yes ให้กับทั้งคำถาม4ข้อนี้แล้วก็นั่นเรากำลังทำให้ตัวเองเสียเวลาอยู่ค่ะบทเรียนธุรกิจเรื่องที่5เผชิญหน้ากับอนาคตค่ะคุณหมอดีปักโชปราอายุครบ77ปีไปเมื่อวันที่22ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะแต่ถึงคุณหมอจะอายุมากแล้วเนี่ย คุณหมอก็ยังหัวก้าวหน้าแล้วก็มองไกลมองอนาคตอยู่เสมอนะคะเดี๋ยวนัดให้ดูตัวอย่างค่ะอย่างอันนี้นะคะจะเรียกเป็นห้องสงบใจหรือว่าจะเรียกเป็นห้องนั่งสมาธิก็ได้ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์จากสตาร์ทอัพชื่อ OpenSeed ที่ร่วมกันพัฒนาสิ่งนี้กับคุณหมอนะคะกลุ่มเป้าหมายก็คือสถานที่ที่มีคนเครียดแต่ว่าต้องการความสงบนะคะเพราะว่าต้องทำเรื่องสำคัญ อย่างเช่นในศูนย์ประชุมที่คนอาจจะแบบต้องมาเจรจาธุรกิจหรือว่าในออฟฟิศนะคะอย่างอันนี้คือที่ดีลอยแคนาดากับที่บริษัทโตคิวแลนด์ที่ญี่ปุ่นนะคะคนในสถานที่พวกเนี้ยเขามีความเครียดสูงแล้วมันก็ไม่ได้มีบริเวณที่จะทำให้จิตใจสงบนะคะก็ให้เอาห้องนี้นะคะเอาไปตั้งก็จะมีแสงเสียงแล้วก็อารมาเพื่อความผ่อนคลายค่ะ หรืออย่างอันนี้นะคะจับมือกับ Swan Hellenic นะคะบริษัทเดินเรือสำราญทำรีทรีตบนเรือสำราญค่ะแนวคิดก็คือปกติคนที่จะมาอยู่บนเรือสำราญเนี่ยก็คือ1จะต้องมีเวลา2คือเขาต้องการการพักผ่อนนะคะแต่ว่ากิจกรรมบนเรือสำราญเนี่ยปกติมันก็จะมีแต่กิจกรรมบันเทิงทั้งนั้นเลยคุณหมอโชปราก็เลยว่างั้นยกรีทรีตมาไว้บนเรือเลยระหว่างที่ล่องเรือไปเนี่ยก็ใช้เวลาทำความรู้จักตัวเอง ได้เรียนรู้เรื่องสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองไปพร้อมๆกันนะคะพอเรามาอยู่บนเรือแบบนี้เนี่ยมันก็คือการตัดขาดตัวเองจากโลกภายนอกแล้วก็ได้ใช้เวลาให้สอดคล้องกับจังหวะธรรมชาตินะคะแล้วพอเรือไปเทียบท่าประเทศไหนเนี่ยก็พาไปชมศิลปะวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆนะคะพูดง่ายๆคือได้ทั้งพักผ่อนท่องเที่ยวแล้วก็ดูแลตัวเองไปพร้อมๆกันค่ะ หรือว่าอย่างพวกฟิตเนสแทร็กเกอร์ทั้งหลายนะคะพวกเทคโนโลยีที่สวมใส่เอาไว้ติดตามเรื่องสุขภาพเนี่ยคุณหมอโชปราก็เป็นคนแรกๆในโลกที่ออกมาสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์พวกนี้นะคะเนี่ยแหละค่ะวิสัยทัศน์ของคนอายุ77ปีคุณรูดี้แทนซีนักประสาทวิทยานะคะบอกไว้ว่าโลกนี้ต้องมีคนแบบดีปักโชปราแบบเดียวกันกับที่นักเขียนนิยายไซไฟเป็นคนขับเคลื่อนวงการวิทยาศาสตร์ มันจะต้องมีคนที่มองเห็นในสิ่งที่ยังไม่มีใครเคยมองเห็นมาก่อน แล้วมันถึงจะทำให้เทคโนโลยีใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นได้ แล้วโลกถึงจะได้ขับเคลื่อนไปในทิศทางใหม่ๆค่ะ และนี่คือ5บทเรียนธุรกิจสำหรับผู้ประกอบการจากคุณหมอดีภักดิ์โชปราค่ะ แล้วคุณล่ะคะ
1อย่างที่คุณได้เรียนรู้ไปในวันนี้คืออะไรเขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะนัดจะรออ่านอยู่ค่ะขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่านสวัสดีค่ะ